สวัสดีทุกคนนะครับผมต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบูฟีนิกวันนี้ประเทศที่ผมจะพาทุกคนไปเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อประเทศนี้มากนักนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องทางด้านการทหารเนี่ยถ้าคนที่ไม่สนใจจริงๆเนี่ยแทบจะไม่รู้จักกองทัพของประเทศนี้เลยนะครับว่ามีความพิเศษอะไรบ้างนะครับผมซึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครดู EP นี้เนี่ยผมต้องบอกว่าทุกคนต้องลองว้าวแน่นอนนะครับผมเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยทุกคนน่าจะคาดไม่ถึงว่าพี่มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่พี่พัฒนาขึ้นมาใช้เองแล้วเรายังไม่รู้และศักยภาพของพี่เนี่ยถึงขั้นนั้นแล้วจริงหรือนะครับผมโอเคล่ะซึ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปกันที่ประเทศโปแลนด์ด้วยทั้งภาพรวมของกองทัพโปแลนด์นั้นติดอันดับที่21ของโลกแล้วนะครับผมซึ่งเขาขยับมามากถึง4อันดับเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนปี2019เนี่ยพี่ติดอันดับที่25นะครับผมใกล้ๆกับไทยเลยนะแล้วพี่กระโดดขึ้นมาเยอะมากนะครับผมสำหรับ4อันดับเนาะโดยในกองทัพอากาศโปแลนด์นะครับผมมีบุคลากรประจำการอยู่มากถึง 36,500 คนนะอากาศยานโดยรวมของกองทัพกว่า295ลำและมีระยะเวลายาวนานในการก่อตั้งกองทัพอากาศนานมากถึง102ปีแล้วก็ถือว่าเป็นประเทศแรกๆที่ก่อตั้งกองทัพอากาศขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ4เครื่องบินรบที่มีประจำการอยู่ในกองทัพอากาศโปแลนด์อันดับที่1ซูยิม2ผลิตโดยบริษัท JSC ซูฮอยเมื่อ54ปีที่ผ่านมาข้อมูลพื้นฐานสามารถจุลูกได้1คนมีเครื่องยนต์เดี่ยว R29BS 300หรือจะใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมอย่างซู17 Ryoka AL 2153ก็ได้นะผมเหตุผลที่มันสามารถเลือกใช้ได้เพราะว่ามันเป็นตัวรุ่นพัฒนามาจากซู17อีกทีหนึ่งเนาะที่ทำความเร็วได้สูงสุดกว่า 2.0 มัคหรือ 2,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการกว่า 2,500 กิโลเมตรเพดานการบินสูงสุดทำได้ 14 กิโลเมตรระบบอำนวยการลบมีปืนกลกระยาเซฟซิฟโน GSS ขนาด 30 มิลลิเมตรจำนวน1กระบอกและสามารถจุขีปนาวุธและจรวดได้สูงสุด 8 ลูกรวมน้ำหนักกว่า 3,800 กิโลกรัมโดยแบ่งเป็น4ชนิดตามการใช้งานและจุดระเบิดทิ้งบอมได้อีก 500 กิโลกรัมปัจจุบันมีประเทศผู้ใช้อยู่เพียง 9 ประเทศจากอดีตมีมากถึง 30 ประเทศทั่วโลกและมีประจำการอยู่ในกองทัพอากาศโปแลนด์มากถึง32ลำจากเดิมเนี่ยพี่มีมากถึง110ลำเลยนะผมก็แน่นอนว่าเป็นเครื่องบินยุคคุณปู่นะเขาก็ต้องพัฒนาอยู่แล้วนะผมแต่ว่าการพัฒนาของโปแลนด์เนี่ยพิเศษกว่าประเทศอื่นก็ตรงที่ว่าเขาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดโดยเฉพาะและได้เพิ่มระบบส่งคายอิเล็กทรอนิกส์ลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีการพัฒนาหนักๆแพงๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยมีบริษัทซ่อมและพัฒนาซูยิม2ภายในประเทศโดยเฉพาะอยู่แล้วก็เลยไม่แปลกมากนักนะครับผมที่โปแลนด์เนี่ยยังเลือกใช้เครื่องบินรบรุ่นคุณปู่ตัวนี้อยู่นะอันดับที่2มิก29ผลิตโดยบริษัทมิโคยันเมื่อ39ปีที่ผ่านมาของประเทศรัสเซียข้อมูลพื้นฐานสามารถจุลูกได้1คนมีเครื่องยนต์คู่ไคลมอฟ RD33 After Burning Turbofan ที่ทำความเร็วได้กว่า 2.25 มัคหรือ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการกว่า 1,400 กิโลเมตรและหากเพิ่มถังดรอปน้ำมันจะทำให้มีระยะปฏิบัติการมากไปถึง 2,100 กิโลเมตรเพดานการบินสูงสุดทำได้ 18 กิโลเมตรระบบอำนวยการลบมีปืนกลซิฟโน GSS ขนาด 30 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอกและจุขีปนาวุธรอบนอกได้สูงสุด7ลูกรวมน้ำหนักเครื่องบินสูงสุดกว่า 4,000 กิโลกรัมโดยแบ่งเป็น6ชนิดตามการใช้งานและจุระเบิดทิ้งบอมได้อีก700กิโลมีระบบเรดาร์ SAC-ME ที่มีศักยภาพในการตรวจจับเป้าหมายภายในรัศมี300กิโลเมตรได้ทีเดียวมากถึง10เป้าหมายและสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันทีเดียว4เป้าหมายโดยปัจจุบันมีประเทศผู้ใช้มากถึง25ประเทศทั่วโลกจากอดีตมีมากถึง39ประเทศและมีประจำการอยู่ในกองทัพอากาศโปแลนด์เพียง28ลำจากเดิมมีทั้งหมด30ลำ
พี่ก็ได้มาทั้งจากการไปซื้อมาแล้วก็ได้รับฟรีมาจากประเทศเยอรมันนะครับผมก็เป็นเครื่องบินรบที่โปแลนด์เนี่ยพัฒนาให้ทันสมัยที่สุดแล้วเพราะเพื่อแก้ไขในปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งจนทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตทั้งตัวนักบินเองแล้วก็เครื่องบินเองนะราคาต้นทุนรุ่นแพงสุดของมิก29ตกลำละ700 ล้านบาทไทยนะครับผมซึ่งปัจจุบันโปแลนด์ก็มีโครงการทยอยปลดประจำการแล้วนะครับผมเพราะว่าพี่จะเอา F-35 Lightning II เนี่ยเข้ามาประจำการแทนนะอันดับที่ 3 F-16 Fighting Falcon ผลิตโดยบริษัท General Dynamics ร่วมมือกับบริษัท Lockheed Martin เมื่อ 47 ปีที่ผ่านมาข้อมูลพื้นฐานสามารถจุลูกได้ถึง2 คนแบ่งตามรุ่นมีเครื่องยนต์เดี่ยว General Electric F110GE 129 Afterburning Turbofan ที่ทำความเร็วได้สูงสุดมากถึง 2.0 มัคหรือ 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีการต่อสู้กว่า 500 กิโลเมตรระยะปฏิบัติการเมื่อเพิ่มถังดรอปน้ำมันกว่า 4,200 กิโลเมตรเพดานกระบินสูงสุดทำได้ 15 กิโลเมตรระบบอำนวยการลบมีปืนกล M61A1 วันแคขนาด 20 มิลลิเมตรจำนวน 1 กระบอกและสามารถจุขีปนาวุธพร้อมกับจรวดได้สูงสุด11ลูกรวมน้ำหนักมีสูงสุดกว่า 8,000 กิโลกรัมแบ่งเป็น15 ชนิดตามการใช้งานและจุระเบิดทิ้งบอมได้อีก 16 ชนิดรวมถึงหัวลบนิวเคลียร์ก็บรรทุกได้ด้วยระบบเรดาร์คิดมาใหม่โดยเฉพาะเพิ่มเติมไปอีก 2 ระบบซึ่งได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าดีที่สุดแห่งยุคซึ่งมันมีระบบเรดาร์ APG-68 ที่มีประสิทธิภาพในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายภายในรัศมี 300 กิโลเมตรโดยปัจจุบันมีประเทศผู้ใช้มากถึง 26 ประเทศทั่วโลกและมีประจำการอยู่ในกองทัพอากาศโปแลนด์มากถึง 48 ลำโดยแบ่งไปใช้ในการฝึกอยู่ 12 ลำซึ่งจากการรายงานพบว่า F-16 ของโปแลนด์เป็นตัวที่ทันสมัยที่สุดในกลุ่มประเทศนาโตถ้าเกิดไม่รวมสหรัฐนะครับผมและมันมีชื่อรุ่นเรียกว่า F-16 Block 52โดยราคาขายเริ่มต้นของ F-16 นะผมตกลำละ930 ล้านบาทไทยนะก็เป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพใกล้ๆกับมิก29ในอันดับที่2นะครับผมที่ 4 ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวท็อปของโปแลนด์นะนั่นก็คือ F-35 Lightning II ผลิตโดยบริษัทสุดยอดทางการบินของสหรัฐอย่างบริษัท Lockheed Martin เมื่อ 14 ปีที่ผ่านมาข้อมูลพื้นฐานสามารถจุลูกได้1 คนมีเครื่องยนต์เดี่ยว Pratt & Whitney F135 Afterburning Turbofan ที่ทำความเร็วได้กว่า 1.61 มัคหรือ 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการกว่า 2,800 กิโลเมตรรัศมีการต่อสู้กว่า 1,400 กิโลเมตรเพดานการบินสูงสุดทำได้ 15 กิโลเมตรระบบอำนวยการลบมีปืนกลควอไลเซอร์ GAU-22A ขนาด 25 มิลลิเมตรจำนวน 1 กระบอกและสามารถจุขีปนาวุธรอบนอกได้สูงสุด 6 ลูกรวมน้ำหนักกว่า 6,800 กิโลกรัมและบวกความจุภายในเอาไปอีก 2,600 กิโลกรัมแบ่งเป็น11ชิ้นตามการใช้งานและจุระเบิดทิ้งบอมได้อีก 9 ชนิดรวมถึงหัวลบนิวเคลียร์ระบบเรดาร์และระบบออเวลนิกคิดมาใหม่โดยเฉพาะเพิ่มเติมไปมากถึง 18 ระบบทั้งหลักและรองโดยมันมีระบบเรดาร์ APG-81 ที่เป็นตัวพัฒนาล่าสุดมาจาก F-22 Raptor ซึ่งปัจจุบันมีประเทศผู้ใช้เพียง 14 ประเทศและยังไม่มีประจำการอยู่ในกองทัพโปแลนด์ณตอนนี้นะครับผมซึ่งโปแลนด์เพิ่งได้อนุมัติโครงการจัดซื้อจัดหาไป 32 ลำใช้งบในโครงการกว่า 147,000 ล้านบาทไทยเลยนะก็เพิ่งสั่งไปเมื่อไม่นานนี่เองนะครับผมเพิ่งทำสัญญาไปเมื่อวันที่ 31 มกราเดือนที่แล้วนี่เองนะครับผมไม่ใกล้ไม่ไกลเลยสดๆใหม่ๆด้วยซ้ำนะผมสำหรับราคาขาย F-35 นะผมตกลำละ 4,000 ล้านบาทไทยเลยนะผมลืมบอกไปนะผมก็โปแลนด์ก็ซื้อในรุ่น F-35A มานะ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเครื่องบินรบที่มีประจำการอยู่ในกองทัพอากาศโปแลนด์ทั้ง4ตัวนะอาจจะยังพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่าพี่มี4ตัวแล้วนะผมเพราะว่า F-35 Lightning เนี่ยไม่รู้ว่าพี่จะได้รับมอบมาเมื่อไหร่นะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าพี่เพิ่งกำลังจะสั่งไปนี่เองเนาะแล้วโดยภาพรวมนะผมกองทัพอากาศโปแลนด์เนี่ยติดอันดับที่29ของโลกนะครับผมสำหรับเรื่องการตลาดเนี่ยรู้ไหมครับผมว่าอันดับหนึ่งเนี่ย
โปแลนด์ผลิตใช้เองนะครับผมซึ่งโปแลนด์เนี่ยผลิตใช้เองมากถึง6แบบ6ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขนส่งเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินฝึกพี่ก็มีหมดแล้วนะครับผมแล้วก็อันรองลงมานะพี่ก็จะไปซื้อมาจากประเทศสหรัฐอันดับ3ก็ไปซื้อมาจากรัสเซียอันดับ4ก็ซื้อประเทศภายในยุโรปด้วยกันเองนะครับผมทั้งอิตาลีแล้วก็สเปนนะโปแลนด์เป็นประเทศที่ซื้อไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าถือว่าติดอันดับ29ของโลกเนี่ยสำหรับกองทัพอากาศนี่ก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะครับผมแล้วส่วนเรื่องสงครามของโปแลนด์นะผมตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2มาเนี่ยผมโปแลนด์ก็ไม่ได้มีสงครามอะไรเกิดขึ้นที่เป็นของตัวเองนะครับผมแต่ว่าโปแลนด์เนี่ยกลับไปแทรกแซงทางด้านการทหารในประเทศอิรักแล้วก็อัฟกานิสถานแทนนะและสุดท้ายนี้นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและสำหรับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ